นี่นะครับรอบดักกบแต่เรามาดักปลานะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนาะลองดูกันนะครับผมเนี่ยนี่เลยครับอ้าวเงียบกริบเลยอ๋อนี่ไงโอ้โหกบตัวหนึ่งแล้วก็ปลาหมอตัวหนึ่งโอ้ใส่สวยเลยอ่ะดูดิโอ้ปลาหมอก็ตัวใหญ่มากกบก็ตัวใหญ่เหมือนกันนี่ครับพอได้กับข้าวอีกแล้ววันนี้ครับผมนี่ครับนี่ลองน้ำนะครับเขาปล่อยน้ำเข้านานะนี่ครับเราเสียกับดักนกอย่างเดียวกับดักนกเราน้ำท่วมเลยนี่ครับนะครับขอบคุณมากครับ